าจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขารู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอเลือนเรื่องเก่าเพราะไม่ได้เรื่องรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอเธอก็รู้ว่าฉันรักเธอแล้วรอให้เรารักกันลืมไม่ได้สบายก็พอลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเพียงเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำละกันเปิดประตูให้ฉันเข้าไปให้เขาไปสมไปสานหัวใจเปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไปขอตามเต็มใจให้เธอมาแนะนำวิธีการเล่นเพลงครึ่งใจกันเดอะสตาร์เพลงนี้ก็จะมีคอร์ดอยู่ประมาณ5คอร์ดก็จะมีคอร์ด G นะครับก็จะเป็นคอร์ด G ที่เล่นในลักษณะคอร์ดทับคอร์ดเปิดก็ได้ครับเสียงออกมาคล้ายๆกันเพราะว่าเล่นเป็นฟิงเกอร์ปิกกิ้งนะครับคอร์ดที่2เป็น F sharp minor ส่วนคอร์ด E ก็เป็น E minor E minor ปกติครับแล้วก็คอร์ด D ก็จะมีเล่น D ปกติแล้วก็ D เพิ่มซัสโฟเข้าไปให้ได้เสียงโน้ตตัวที่4นะครับก็จะมีคอร์ด A ที่เป็นคอร์ด A แบบเปิดนะครับคอร์ด A เปิดก็ A จับ3นิ้วนะครับมี A ซัดโฟด้วยก็ซัดโฟก็เลื่อนนิ้วนางลงมานะครับมาดูเทคนิคการเล่นนะครับหลักการเล่นเพลงนี้ก็จะเป็นฟิงเกอร์พิกกิ้งนะครับก็จะเป็นการวางมือตามสเต็ปนี้นะครับเป็นหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นชี้กลางนางเนี่ยก็จะอยู่สาย2 3แล้วก็4นะครับมาดูกันนะครับว่านิ้วชี้เนี่ยอยู่สาย4กลาง3นาง2นะครับสาย1ก็จะเล่นบ้างเป็นบางคอร์ดนะครับนิ้วโป้งก็จะอยู่เส้นที่6 5แล้วก็4นะครับจะไม่ได้อยู่ประจำทุกเส้นนะครับเล่นเฉพาะตอนที่ดึงคอร์ดต้นคอร์ดนะครับลักษณะของการเล่นนะครับมาเริ่มด้วยท่อนอินโทรเลยนะครับท่อนอินโทรนี้ผมดัดแปลงนิดหนึ่งนะครับจากเดิมเป็นเสียงเป็นแบบนี้จากเดิมเป็นเสียงแบบนี้แต่เล่นใช้เทคนิคของการเล่นแบบเกลานะครับถ้าในตัวอย่างก็จะเล่นเป็นแบบนี้นะครับที่ผมเล่นนะครับก็คอร์ด G เป็นรูปคอร์ด G เปิดก่อนแล้วก็ยกนิ้วก้อยยกนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ออกนะครับก็จะเหลือนิ้วกลางกับนางนะครับส่วนนิ้วชี้ก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับสายที่3ช่องที่2ปิกกิ้งก็จะ3นิ้วนี้นะครับสำหรับคอร์ดนี้นะครับโป้งชี้กลางนะครับก็จะวางโป้งอยู่สาย6ชี้3กลาง2นะครับเสียงแรกที่จะเล่นก็คือดึงนิ้วกลางกับนิ้วโป้งส่วนท่อนที่เก่าก็จะเป็นชี้แล้วก็ย้ายนิ้วโป้งมาใส่ที่4นะครับแล้วก็นิ้วโป้งก็จะย้ายมาเกลานะครับใส่ที่4เช่นกันอย่างนี้นะครับแล้วก็กลางชี้โป้งชี้นะครับรวมกันเป็นงี้ดึงชี้โป้งกลางชี้โป้งชี้แล้วก็ย้ายนิ้วกลางเนี่ยเบียดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเบียดขึ้นมาให้ออกมาทางลักษณะของ G major 7โดยเปลี่ยนสายเสียงเบสนะครับแต่ถ้าคอร์ดหลักของมันก็จะเป็น F sharp minor นะครับถ้าเล่นเปลี่ยนคอร์ดลักษณะช่วงเปลี่ยนคอร์ดจะเป็นนี้เล่นจากคอร์ด G ไปนะครับ1ชี้โป้งกลางชี้โป้งชี้แล้วก็ดึงมันก็จะได้เปลี่ยนเสียงแบบนี้ก็ชี้โป้งกลางชี้โป้งชี้นะครับ
มาเล่นรวมกันให้คล่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด E minor นะครับคอร์ด E minor ก็ยกนิ้วกลางออกมาวางเลยนิ้วกลางกดช่องที่2สายที่4นะครับแล้วก็ดึงนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมานะครับแล้วก็สไลด์เข้ามาหาให้มีเสียงสไลด์มาหาช่องที่4นะครับแล้วก็ดึงสายเปล่าดึงสายเปล่าสายที่3นะครับเป็นเสียงซอมนะครับแล้วก็เพิ่มโน้ตตัวลาเข้าไปนะครับช่องที่2สายที่4นะครับแล้วก็ลงคอร์ด A นับไป2จังหวะแล้วก็เล่นฮาร์โมนิกการดึงฮาร์โมนิกเนี่ยก็จะเอานิ้วชี้เนี่ยไปแตะนะครับมือนี้เราจับคอร์ดอยู่เราก็จะใช้มือที่ว่างเนี่ยเล่นฮาร์โมนิกแทนโดยใช้นิ้วชี้แตะเฟรตที่12นะครับเพื่อให้เกิดเสียงโน้ตเสียงมีนะครับวิธีการดึงฮาร์โมนิกก็คือใช้นิ้วนี้แตะสายแล้วก็นิ้วนี้เกี่ยวเป็นการดีดแทนนะครับนี่ก็ต้องฝึกให้ถนัดมือก่อนนะครับดูคอร์ด E minor ใหม่นะครับไป A นะครับแล้วก็ลง A 1 2แล้วก็ฮาร์โมนิกนะครับช่วงจังหวะการนับเนี่ย1 2แล้วก็ดีดเลยครับ